อะไรเอ่ยใช้บำรุงปากก็ได้ใช้ทาผิวแห้งลอกก็ดีอะไรเอ่ยใช้ทาลดริ้วรอยแต่ก็ใช้มาสก์รักษาสิวได้เช่นกัน Vaseline นะครับคือต้นแบบแบรนด์ Petroleum Jelly ที่มีอายุมากกว่า150 ปีหากวงการแพทย์เนี่ยมียาพาราเป็นยาสามัญนะครับวงการสกินแคร์เนี่ยก็คงมี Vaseline เนี่ยแหละเป็นตัวที่ใช้ทำได้ทุกอย่างแบบครอบจักรวาลสุดๆบำรุงริมฝีปากบำรุงผิวแห้งสากนะครับบำรุงขนตารักษาแผลไปจนถึงการรักษาสิวเลยบอกเลยว่า EP นี้เนี่ยมีหลายอย่างนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Petroleum Jelly อยู่ดังนั้นเบื้องลึกเบื้องหลัง EP นี้เนี่ยอิงจะพาเพื่อนๆทุกคนไปย้อนอดีตสำรวจที่มาของแบรนด์ Vaseline ที่มีประวัติยาวนานสุดๆเลยนะครับแถมมีเรื่องราวผู้ก่อตั้งแบรนด์ที่ไม่ธรรมดาเขาเชื่อมั่นในสินค้าตัวเองถึงขั้นยึดมั่นมันเป็นปัจจัยที่5ของชีวิตไปเลยกิน Petroleum Jelly วันละช้อนเพื่อรักษาโรคนะครับรวมถึงข้อคอรหาและคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยไปก๊อปสูตรจากชาวเผ่ามาแล้วมาดูกันว่าเจ้าเจลลี่ตัวนี้เนี่ยมันมหัศจรรย์จริงไหมหรือเป็นแค่ลัทธิอายุ150 ปีเท่านั้นเบื้องลึกเบื้องหลัง Vaseline จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของ Vaseline ที่โลกต้องรู้แบรนด์อายุ150 ปีนี้เนี่ยมีประวัติที่ยาวนานมากๆเลยนะครับมีทั้งเรื่องราว Official ที่ทางแบรนด์เขาเล่ามาโดยตลอดนะครับแต่ก็มีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่หลายๆคนเนี่ยอ้างว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงที่น้อยคนรู้อยู่ด้วยนะครับในพอดแคสต์วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทั้ง2 version เลยละกันก่อนหน้าที่มนุษยชาติจะรู้จักกับ Petroleum Jelly นะครับเราก็ใช้สารสกัดจากธรรมชาติซึ่งมีคุณสมบัติในการปกป้องผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นขี้ผึ้งน้ำมันจากพืชหรือว่าไขมันจากสัตว์อย่างเช่นไขมันจากวาฬนะครับซึ่งตัวท้ายสุดตัวนี้นะครับโดยเฉพาะไขมันจากวาฬหัวทุยหรือว่า sperm whale เนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงในช่วงยุค 1800s โดยคนในช่วงยุคนั้นเนี่ยจะนำไปใช้ในการทำน้ำมันตะเกียงให้แสงนะครับน้ำมันหล่อลื่นในเครื่องจักรกระทั่งผสมในเครื่องสำอางด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวก็มีการล่าวาฬหัวทุยอย่างหนักในท้องทะเลนะครับดังเช่นที่หลายคนอาจจะเคยรู้จักวรรณกรรมชื่อเรื่องว่า Moby Dick ที่ดังไปทั่วโลกเลยนะครับเขียนโดย Herman Melville นะครับซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1851 และในช่วงนั้นเนี่ยก็มีบริษัทที่รับผลิตสินค้าจากไขมันวาฬเกิดขึ้นเยอะมากเหตุผลที่ยกไขมันวาฬมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่เลยหรอกมันเป็นเพราะว่านี่คือบริษัทที่ Robert Cheeseborough นะครับนักเคมีชาวอเมริกันคนหนึ่งทำงานอยู่ในช่วงนั้นเดิมทีเนี่ย Robert เขาทำหน้าที่สกัดสิ่งที่เรียกว่า spermaceti นะครับจากวาฬหัวทุยมีลักษณะคล้ายกับขี้ผึ้งให้กลายเป็นเคโรซีนหรือว่าน้ำมันก๊าซซึ่งต่อมาในช่วงปี 1850 เนี่ยมีคนชื่อว่า Edwin Drake นะครับเขาเจาะน้ำมันสำเร็จเป็นครั้งแรกที่เมือง Titusville Pennsylvania ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของยุครุ่งเรืองการขุดเจาะน้ำมันใน Pennsylvania นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Pennsylvania Oil Rush อุตสาหกรรมน้ำมันเนี่ยช่วยเปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนจากการใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันปลาวาฬกลายเป็นใช้จากเพโตรเลียมในครัวเรือนนะครับในปี 1859 เนี่ยโรเบิร์ตเขาก็เดินทางไปที่เมืองดังกล่าวเพื่อสรรหาวัตถุดิบแล้วก็โอกาสใหม่ๆจากอุตสาหกรรมเพโตรเลียมนี้นะครับเมื่อไปถึงแหล่งขุดเจาะน้ำมันเนี่ยเขาก็ได้เห็นกรรมวิธีการผลิตน้ำมันแล้วก็สังเกตว่ามันมีสารเหนียวสีดำบางอย่างนะครับที่เคลือบติดกับสว่านที่ใช้ขุดเจาะอยู่ซึ่งสิ่งนี้มันสร้างความลำบากให้เหล่าคนงานต้องมาแงะออกเป็นระยะนะครับไม่งั้นเนี่ยเครื่องจะติดแล้วก็ทำงานต่อไม่ได้สารดังกล่าวเนี่ยมันได้มาจากกระบวนการสกัดน้ำมันดิบนี่เองนะครับมีชื่อเรียกชั่วคราวในแวดวงคนทำงานในช่วงนั้นว่า rod wax ซึ่งมากกว่าภาระที่ต้องไปแงะมันออกเนี่ยคนงานค้นพบว่า rod wax ตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติช่วยสมานแผลจากรอยไหม้ต่างๆจึงมีการนำมาเริ่มทาบนผิวกันนะครับเมื่อโรเบิร์ตเขาได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยก็ตาลุกวาวเลยนะครับเลือดนักเคมีในตัวเนี่ยมันพลุ่งพล่านสุดๆเขาก็เข้าไปเก็บตัวอย่าง rod wax มาจำนวนหนึ่งใส่กระปุกกลับมาที่ห้องแลบของเขาที่บรุกลินนิวยอร์กนะครับเขาก็ใช้ความรู้นักเคมีของเขานะครับเพื่อทำให้ rod wax ตัวนี้มันมีความบริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็สามารถทาบนผิวได้อย่างปลอดภัยในปี 1865 เนี่ยโรเบิร์ตเขาก็เปลี่ยน rod wax สีดำเนี่ยให้กลายเป็นสารใสเนื้อเนียนได้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่า petroleum jelly ในปีเดียวกันเนี่ยเขาก็เปิดบริษัทชื่อว่า Cheeseborough Manufacturing Company นะครับแล้วก็จดสิทธิบัตรกระบวนการสกัดให้ rod wax กลายเป็น petroleum jelly ที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้นะครับและในปี 1872 เนี่ยเขาก็สร้างแบรนด์ Vaseline ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าชื่อนี้มาจาก2คำประกอบเข้าด้วยกันนะครับได้แก่คำว่า Wasser นะครับในภาษาเยอรมันที่แปลว่าน้ำกับ Elion นะครับที่ภาษากรีกแปลว่าน้ำมัน Vaseline นะครับ ถ้าลองอ่านเร็วๆก็อาจจะพอได้อยู่มั้งหลังจากนั้นมาก็เรียกได้ว่า the rest was history or was it
เรื่องราวนี้เนี่ยมีการบันทึกทางประวัติศาสตร์อยู่นะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมาตั้งคำถามแล้วว่ามันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นคุณ Charlotte Palermo อดีตบรรณาธิการนิตยสาร Beauty Hearst แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ Dew Skin ก็เคยออกมาทำคลิปเกี่ยวกับแหล่งที่มาของ Petroleum Jelly ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยโรเบิร์ตอาจไม่ใช่ผู้ค้นพบหรือว่าคิดค้น Petroleum Jelly ก็ได้มีหลักฐานที่เขียนเอาไว้ในหนังสือ Encyclopedia of American Indian Contributions to the World นะครับว่าชนเผ่าอินเดียนแดงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยมีการใช้ Petroleum Jelly เพื่อรักษาแผลมาเป็นเวลานานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่ปีคศ1400ก่อนที่โรเบิร์ตจะจดสิทธิบัตร Petroleum Jelly ถึง500 ปีเลยซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยรู้จักกันในชื่อว่า Seneca Oil นะครับตามชื่อเผ่าอินเดียนแดง Seneca Tribe ที่มีการสกัดแล้วก็ขายสิ่งนี้ให้คนท้องถิ่นอยู่แล้วในช่วงเวลาที่โรเบิร์ตเนี่ยได้เดินทางมารัฐเพนซิลเวเนียในช่วงปี1865คนอย่างคุณชาร์ลอตต์ก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความบังเอิญหรือว่าความจงใจกันแน่แล้วเขาก็มีการตั้งคำถามต่ออีกนะครับว่ามีอีกกี่อย่างในประวัติศาสตร์โลกที่อาจเป็นภูมิปัญญาคนท้องถิ่นที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้เครดิตในการคิดค้นแค่เพราะว่าไม่ใช่คนที่เผยแพร่ให้โลกได้รู้จักเป็นอะไรที่คิดว่าชาวไทยเองก็สามารถเรเลทได้ในหลายๆอย่างนะครับแต่ในกรณีของ Vaseline เนี่ยคุณชาร์ลอตต์เขาก็สรุปว่าเราคงไม่สามารถตอบได้หรอกว่าความจริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันล้วนเป็นประวัติศาสตร์ที่อาจจะมีการบันทึกแตกต่างกันตาม bias ของคนบันทึกแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าชวนคิดเหมือนกันนะครับว่าบางทีเนี่ยการที่เราเป็นคนแรกในการจดสิทธิบัตรอะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นคนแรกที่คิดค้นหรือว่าค้นพบสิ่งนั้นเสมอแค่บอกถึงสิทธิทางกฎหมายของผลิตภัณฑ์นั้นๆเท่านั้นเองทำไม Vaseline ถึงได้รับความนิยมในอเมริกาเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนอเมริกันส่วนใหญ่ในยุคนั้นเนี่ยยังไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยการขายในช่วงแรกก็เป็นไปได้อย่างยากลำบากมากๆเลยนะครับตอนเปิดโรงงานในปี1870เนี่ยโรเบิร์ตก็พยายามนำผลิตภัณฑ์ของเขาไปขายให้เภสัชต่างๆนะครับแต่ไม่มีใครซื้อไอเดียแล้วก็ไม่มีใครซื้อสินค้าไปลองสักคนเลยโรเบิร์ตเขาก็เลยต้องพยายามสรรหากลยุทธ์การตลาดใหม่ๆแปลกๆต่างๆมาใช้ดูนะครับหนึ่งในนั้นคือการทำ live demonstration นะครับการสาธิตความมหัศจรรย์ของ petroleum jelly โรเบิร์ตเนี่ยมีการเอาน้ำกรดมาราดนะครับเอาเปลวไฟมาลนที่ร่างกายหรือว่าเอามีดมาเฉือนนิ้วเล่นๆทำยังไงก็ได้ให้เกิดบาดแผลนะครับแล้วก็เอา petroleum jelly เนี่ยทาลงไปพอแผลดูดีขึ้นภายในไม่กี่วันเนี่ยเขาก็เคลมว่าอันนี้เป็นเจลลี่มหัศจรรย์สมคำเคลมจริงๆถ้าโรเบิร์ตเกิดในยุคนี้เนี่ยอาจจะได้ไปออกโหนกระแสแล้วนะครับส่วนตัวขอนับถือในความพยายามนี้จริงๆนะครับมีบันทึกด้วยนะครับว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาเชื่อมั่นใน petroleum jelly มากถึงขั้นที่กิน Vaseline วันละ1 ช้อนทุกวันแล้วก็บอกคนรอบตัวกับลูกค้าให้กินตามด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีโมเมนต์ที่เขาเป็นโรคปอดอักเสบด้วยนะครับแล้วก็สั่งพยาบาลให้พอก petroleum jelly ตั้งแต่หัวจรดเท้าเพื่อทำการรักษาคือทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันอาจจะฟังดูแปลกแล้วก็ไร้สาระมากใช่ไหมทุกคนแต่รู้อะไรไหมคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขามีอายุถึง96 ปีเลยอายุไขเฉลี่ยของคนยุคนั้นเนี่ยอยู่ที่40 ปีเท่านั้นนะครับหรือว่าเทคนิคนี้มันจะเวิร์กคุณนะอาหารเสริมแอสตากลูตาคอลลาเจนต่างๆเนี่ยอาจจะมาผิดทางนะครับต้องเอา Vaseline อัดเม็ดแล้วหรือเปล่าล้อเล่นนะครับใดๆก็ตามเนี่ยอิงว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะนอกจากกลยุทธ์สาธิต demonstration บนตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการแจกของตัวอย่างไปให้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า free sampling เป็นแบรนด์แรกๆของโลกเลยที่ใช้เทคนิคการตลาดแบบนี้นะครับในเว็บของ Vaseline เนี่ยเขาเล่าว่าในปี1874 petroleum jelly ในนาม Vaseline ถูกจำหน่ายไปกว่า 1,400 กระปุกต่อวันหรือว่าพูดง่ายๆคือ1กระปุกทุก1นาทีนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆในปี1897นิตยสารดัง San Francisco Chronicle นะครับเขาเผยแพร่บทความเกี่ยวกับความลับนางฟ้าของเหล่าสตรีมีชื่อเสียงในยุคนั้นมีคุณเจนนี่ เจอโรมนะครับเซเลบสาวสุดมั่งคั่งชาวอเมริกันผู้เป็นที่รู้จักในฐานะ Lady Randolph Churchill นะครับหรือว่าแม่ของ Winston Churchill นักการเมืองคนสำคัญของอังกฤษนี่แหละเรียกได้ว่าเป็นคาร์ดาเชียนเป็นคนเซตบิวตี้สแตนดาร์ดของยุคนั้นนะครับนิตยสารบอกว่า every night when she goes to bed she rubs a bit of grease on her face using sometimes a preparation of tallow and sometimes just plain Vaseline she rubs it into her forehead for this is where the wrinkles begin to show ทุกคืนก่อนนอนเนี่ยเธอจะเอาไขมันบำรุงหน้านะครับบางครั้งก็ทาด้วยไขมันสัตว์แต่ว่าบางครั้งก็ใช้แค่ Vaseline ธรรมดาเลยนี่แหละทาลงบนหน้าผากเพราะเป็นจุดที่จะเริ่มมีริ้วรอยปรากฏให้เห็นเป็นจุดแรกนะครับแต่ Vaseline ในช่วงนั้นก็ไม่ได้ใช้แค่เพื่อความงามหรือว่ารักษาแผลทั่วไปนะครับแต่ว่ามีบทบาทในช่วงสงครามโลกอีกด้วยใน
ในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยทหารสหรัฐอเมริกาก็พก petroleum jelly พวกนี้ไปรักษาแผลบาดเจ็บแล้วก็ป้องกันโรคเท้าเย็นจากการยืนในสนามรบที่ชื้นแฉะนานๆมีการเขียนจดหมายกลับมาที่บ้านขอให้ส่งมาเพิ่มด้วยนะครับส่วนในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยกองทัพสหรัฐก็มอบหมายให้ Vaseline ผลิตผ้าพันแผลที่มี petroleum jelly เป็นส่วนผสมเพื่อใช้ในชุดปฐมพยาบาลของทหารด้วยนะครับมาคำถามที่ทุกคนน่าจะกำลังมีอยู่นะครับก็คือ petroleum jelly เนี่ยมันกินได้จริงหรอจากที่บอกไปว่าคุณโรเบิร์ตเขากินวันละช้อนเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะครับเขามีการลงแอดโฆษณาด้วยนะครับว่า Vaseline เนี่ยมันบริสุทธิ์มากถึงขั้นที่ว่ากินได้จริงๆเพื่อไขข้อสงสัยนี้ให้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวอิงจะเอา Vaseline มาแล้วก็ทดลองกินให้ดูเองเลยนะครับล้อเล่นนะครับเดี๋ยวอิงจะมาอธิบายกระบวนการผลิตจาก crude oil ยังไงให้ได้เป็น petroleum เวลาที่เรานึกถึง crude oil หรือว่าน้ำมันดิบเนี่ยทุกคนก็อาจจะมีภาพจำว่าเป็นน้ำมันสีดำสิ่งนี้มันดูอันตรายมากมันจะเอามาทาผิวมันจะเอามากินได้จริงหรือเปล่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันดิบมันสามารถไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เยอะมากมายมากๆเลยนะครับจะกลายเป็นแก๊สหุงต้มเบนซินดีเซลน้ำมันเครื่องบินนะครับยางมะตอยทั้งหมดนี้เนี่ยเราแค่ต้องแยกออกตามจุดเดือดในหอกลั่นเท่านั้นเองผลิตภัณฑ์เบาจะออกที่ส่วนบนนะครับส่วนผลิตภัณฑ์หนักมันจะออกที่ส่วนล่างส่วน rod wax เนี่ยจะเป็นผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันเบาอย่างที่อิงได้เล่าไปเนี่ยตอนแรกเนี่ย rod wax มันดูเป็นผลพลอยได้ที่ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับจนกระทั่งคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาค้นพบวิธีสกัดให้มันกลายเป็น petroleum jelly ด้วยวิธีการดังนี้ขั้นตอนแรกคือการกลั่นหรือว่า distillation นะครับเพื่อแยกสารที่ไม่ต้องการออกขั้นตอนที่2คือการกำจัดฟองอากาศหรือว่า de-aeration นะครับทำให้เนื้อเจลลี่เนี่ยเนียนสม่ำเสมอและขั้นตอนที่3ก็คือการกรองหรือว่า filtration นะครับใช้กระบวนการกรอง3ขั้นตอนหรือว่า triple purification ทำให้สามารถกำจัดสิ่งสกปรกสีแล้วก็กลิ่นได้นะครับให้เจลลี่เนี่ยเป็นสีใสที่บริสุทธิ์มากๆ petroleum jelly ที่สามารถผ่าน3ขั้นตอนนี้จากโรงงานได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็บริสุทธิ์มากๆนะครับทาง US FDA หรือว่า อย.อเมริกาเนี่ยจัดให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวที่ผู้บริโภคสามารถซื้อเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับและคำตอบที่ทุกคนรอคอยอยู่นะครับมีการประกาศไว้ในประมวลกฎหมายกลางนะครับหรือว่า FDA's Code of Federal Regulations ว่าอนุญาตให้ใช้ petroleum jelly บางเกรดที่มีความบริสุทธิ์สูงมากๆเป็นวัตถุเจือปนอาหารได้ยกตัวอย่างเช่นสามารถใช้เป็นตัวช่วยเคลือบหรือว่าหล่อลื่นในผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ได้นะครับแต่ห้ามใส่เกิน 0.15% ใช้ซีลแพคเกจิ้งขนมได้ห้ามเกิน 0.2% นะครับแล้วก็สามารถใช้เคลือบผักผลไม้ได้ห้ามเกิน 0.02% สรุปก็คือ petroleum jelly เนี่ยสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์นะครับบางเกรดเนี่ยสามารถกินได้ในปริมาณน้อยมากๆถ้าทาริมฝีปากแล้วเผลอเลียเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับแต่แน่นอนว่าอย่าหาช้อนมาควักจากกระปุกกินเดี่ยวๆนะครับแล้วเคลมอื่นๆล่ะอย่างเช่น petroleum jelly เนี่ยช่วยเรื่องหน้าใสไร้สิวริ้วรอยเคลมพวกนี้มีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน petroleum เป็นส่วนผสม occlusive นะครับมีหน้าที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ในผิวได้ในกรณีทั่วไปเนี่ยเราถึงเห็นว่าน้องเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวแห้งนะครับคนที่มีผิวแตกหรือว่าการทาบาดแผลต่างๆได้แต่อย่างที่เราเห็นตั้งแต่จุดก่อตั้งของแบรนด์เมื่อ150 ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยในทุกยุคทุกสมัยมีการเข้าใจผิดแล้วก็มีการใช้สิ่งนี้เพื่อผลประโยชน์อื่นๆมากมายนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละเคลมเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกก็คือ Vaseline เนี่ยช่วยลดริ้วรอยรอบดวงตาได้ริ้วรอยบนผิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริเวณรอบดวงตาหรือว่าบริเวณไหนก็ตามเนี่ยมันเกิดจากการที่คอลลาเจนแล้วก็เอลาสตินนะครับ2ตัวที่อยู่ในชั้นผิวหนังเดอร์มิสหรือว่าผิวหนังชั้นล่างของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพหรือว่ามันลดน้อยลงเพราะฉะนั้นก็แปลว่าการที่เราทาอะไรลงบนผิวเพื่อหวังผลเรื่องริ้วรอยเนี่ยเขาก็จะต้องซึมเข้าไปถึงชั้นเดอร์มิสให้ได้ยกตัวอย่างเช่นส่วนผสมอย่างวิตามิน A เนี่ยก็มีงานวิจัยรองรับเยอะมากๆเลยนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถซึมลงไปเพื่อกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนได้ Vaseline เป็นส่วนผสมที่แทบจะไม่สามารถซึมลงผิวได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าที่ของเขาคือการอยู่ด้านบนผิวเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำระเหยออกเพราะฉะนั้นถามว่าเขาช่วยเรื่องริ้วรอยได้ไหมจริงๆแล้วก็ช่วยไม่ได้นะครับอาจจะช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นได้ชั่วคราวเท่านั้นเอง Vaseline ทาแล้วขนคิ้วดกดำอันนี้ก็ขออนุญาตกุมขมับเช่นกันเลยนะครับความเหนียวของ Vaseline เนี่ยอาจจะทำให้เราจัด
แต่งทรงคิ้วได้นะครับแต่เรื่องความหนาดำเนี่ยไม่มีงานวิจัยสนับสนุนเช่นกันและถ้าเกิดวิเคราะห์ในเชิงเคมีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีส่วนไหนที่จะสามารถทำให้คิ้วเนี่ยดกดำได้เช่นกันนะครับช่วงนี้ฝุ่น PM ก็กำลังกลับมานะครับมีชาวเน็ตหลายคนบอกว่าทาแวสลีนที่จมูกแล้วจะช่วยจับกับฝุ่น PM 2.5 ไว้ได้ก็เป็นอีกเรื่องที่อยากจะกรีดร้องเบาๆเหมือนกันนะครับหน้ากาก N95 ยังกรองได้แค่ 95% เลยทุกคนแล้วจะไปหวังอะไรกับน้องแวสลีนนอกจากนี้ในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์กันเหมือนกันนะครับว่าเพทรลาดัมเนี่ยสามารถใช้ลบเมคอัพได้แม้จะฟังดูน่าประหลาดนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าจริงๆในเชิงเคมีเนี่ยมันก็สามารถทำได้จริงๆนะครับเพราะว่าหลักการของการลบเครื่องสำอางเนี่ยเราใช้หลักการน้ำมันชอบน้ำมันแวสลีนเป็นน้ำมันก็จะสามารถดึงส่วนผสมเมคอัพที่เป็นน้ำมันออกมาได้แต่ปัญหาก็คือการใช้แวสลีนเดี่ยวๆเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนผสมของ emulsifier อย่างที่เราพบใน cleansing oil หรือว่า cleansing milk ต่างๆ emulsifier เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ผสมน้ำมันเข้ากับน้ำนะครับทำให้มันถูกล้างออกไปกับน้ำได้ง่ายๆถ้าเราใช้แค่แวสลีนเดี่ยวๆที่ไม่มี emulsifier เนี่ยเขาก็จะติดอยู่บนหน้านะครับทำให้ล้างออกยากมากๆมีความเหนียวเหนอะกว่าเดิมซะอีกและแน่นอนถ้าเกิดล้างออกไม่หมดเนี่ยก็จะนำไปสู่ความสะสมของสิ่งสกปรกแล้วก็นำไปสู่การอุดตันแล้วก็สิวได้ด้วยนะครับสุดท้ายน่าจะเป็นประเด็นที่โด่งดังที่สุดในหลายปีที่ผ่านมานะครับก็คือเทรนด์ของ slugging คือการใช้แวสลีนเนี่ยแหละทาทั่วหน้าเลยนะครับแบบโปะเอาไว้ข้ามคืนเลยมีคลิป TikTok ไวรัลเยอะมากๆเลยนะครับที่เขาบอกว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยตื่นมาผิวอิ่มฟูสิวหายนะครับแล้วก็ผิวดีขึ้นมากๆถ้าเกิดมาวิเคราะห์ส่วนผสมกันเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยแวสลีนหรือเพทรลาดัมเขากักเก็บน้ำไว้ได้ดีมากๆเลยพอตื่นเช้ามาก็เลยไม่แปลกนะครับที่ผิวจะมีความชุ่มชื้นความเด้งความฟูแต่การทำสิ่งนี้เนี่ยอิงว่ามันเหมาะกับแค่คนที่มีผิวแห้งมากๆหรือว่าอยู่ในสภาพอากาศที่ไม่ได้ร้อนชื้นนะครับอิงพูดคำนี้เสมอเลยว่า too much of a good thing can be a bad thing นะครับการที่เราใช้อะไรที่มันดีแหละแต่ว่าใช้เยอะจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้อย่างถ้าเกิดอากาศมันชื้นมากๆหรือว่าคุณเป็นคนผิวมันเนี่ยสิ่งนี้มันอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะครับส่วนเคลมที่ว่าเพทรลาดัมสามารถช่วยรักษาสิวได้เนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเช่นกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าสิวเนี่ยเกิดจาก4ปัจจัยเลยการผลิตน้ำมันมากจนเกินไปนะครับการผลัดเซลล์ผิวช้าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็การอักเสบซึ่งเพทรลาดัมไม่ได้มีคุณสมบัติในการช่วยอะไรเลยนะครับหมอผิวหนังส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้คนที่มีปัญหาสิวทำ slugging นะครับแล้วก็เขาเนี่ยอาจจะทำให้ปัญหาสิวหินหรือว่าเมเลียแย่ลงได้ด้วยละครับเป็นยังไงกันบ้างกับประวัติแวสลีน150 ปีที่ตลอดการเดินทางเนี่ยมีแต่เรื่องราวที่น่าสนใจสุดๆทั้งการค้นพบกับการจดสิทธิบัตรที่มีความคลุมเครือนะครับการเคลมว่าเป็นเจลลี่มหัศจรรย์นะครับสามารถรักษาได้ทุกอย่างมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เป็นเทรนด์บิวตี้แปลกๆมากมายเลยบนโลกออนไลน์ถามว่าทำไมนะครับถ้าเกิดลองมาวิเคราะห์เนี่ยอิงว่ามันเป็นเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็มีข้อสงสัยอยู่เยอะมากทุกยุคทุกสมัยเลยว่ามันทำมาจากอะไรก็เลยทำให้ยิ่งเป็นปริศนานะครับทำให้เกิดการทำ DIY สารพัดนะครับบางอย่างก็เหมาะบางอย่างก็ไม่ได้เหมาะนะครับต้องลองใช้วิจารณญาณดูทั้งนี้เนี่ยส่วนตัวอิงก็ต้องให้เครดิตคุณโรเบิร์ตเขาเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำให้สิ่งนี้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับทุกวันนี้วงการสกินแคร์ก็จะขาดส่วนผสมที่สำคัญที่สุดในการขึ้นเนื้อครีมตัวหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นครีมกวนหลังบ้านไปจนถึงเครมเดลาแมร์กระปุกละเป็นหมื่นนะครับหนึ่งในส่วนผสมที่พวกเขาทุกคนต้องมีหมดนะครับก็คือเพทรลาดัมนี่แหละเรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับ global เลยนะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับเคยใช้แวสลีนหรือว่าเคยใช้เพทรลาดัมหรือว่า petroleum jelly กันบ้างไหมใครเคยประยุกต์สิ่งนี้ไปใช้เป็นอะไรแปลกๆหรือว่าทำ DIY บ้างไหมมาแชร์ให้ฟังในคอมเมนต์ด้านล่างกันหน่อยนะครับและนี่ก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังตอนแวสลีนนะครับ EP หน้าอยากจะให้พูดถึงแบรนด์อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้ขอไปก่อนบ๊ายบาย